เกี่ยวกับมนุษย์เราที่พวกเราอาจไม่เคยคิดถึง 12 คือจำนวนคนที่เคยเหยียบดวงจันทร์นะห่างจากโลก 384,000 กิโลเมตรแต่ 3 คือจำนวนคนที่ลงไปถึงจุดลึกที่สุดของมหาสมุทร Challenger Deep ลึกแค่ 11 กิโลเมตรคิดดูนะเราส่งคนไปไกลกว่า 384,000 กิโลเมตรได้ตั้ง 12 คนแต่ลงไปแค่ 11 กิโลเมตรใต้น้ำได้แค่ 3 คนทำไมลองนึกภาพดูนะพวกเรายืนอยู่บนชายหาดมองขึ้นไปบนฟ้าเห็นดาวเต็มไปหมดแล้วก็มองลงไปในน้ำเห็นความมืดที่ค่อยๆกลืนทุกอย่างข้างบนอนันต์ข้างล่างก็อนันต์เหมือนกันแล้วพวกเราอยู่ตรงไหนกันตรงกลางระหว่างสองอนันต์และนี่คือสิ่งที่ Deep You Know อยากชวนพวกเราคุยวันนี้เราอยู่ตรงไหนกันแน่และทำไมเราถึงรู้จักบ้านตัวเองน้อยกว่าที่คิดมาดูตัวเลขกันก่อนนะงบประมาณ NASA ปี 2023 ประมาณ 25,000 ล้านดอลลาร์งบประมาณ NOAA สำหรับสำรวจมหาสมุทรประมาณ 26 ล้านดอลลาร์ห่างกันเกือบ 1,000 เท่ารู้ไหมว่าเรามีแผนที่พื้นผิวดาวอังคารละเอียดกว่าแผนที่ก้นมหาสมุทรของเราเองดาวอังคารนะห่างไป 225 ล้านกิโลเมตรแต่ก้นทะเลของเราอยู่แค่ใต้เท้าบ้าไปแล้วจริงๆแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ลองนึกภาพดูนะพวกเรายืนอยู่บนชายหาดมองขึ้นไปบนฟ้าเห็นดาวเต็มไปหมดแล้วก็มองลงไปในน้ำเห็นความมืดที่ค่อยๆกลืนทุกอย่างข้างบนอนันต์ข้างล่างก็อนันต์เหมือนกันแล้วพวกเราอยู่ตรงไหนกันตรงกลางระหว่างสองอนันต์คือความไม่รู้สิ้นสุดอนันต์คือความยิ่งใหญ่อนันต์คือประโยคที่บอกว่าฉันไม่เคยค้นพบเธอและนี่คือสิ่งที่ Deep You Know อยากชวนพวกเราคุยวันนี้เราอยู่ตรงไหนกันแน่และทำไมเราถึงรู้จักบ้านตัวเองน้อยกว่าที่คิดในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าอะไรคือสิ่งเหมือนกันระหว่างมหาสมุทรกับจักรวาลมาดูตัวเลขกันก่อนนะงบประมาณ NASA ปี 2023 ประมาณ 25,000 ล้านดอลลาร์งบประมาณ NOAA สำหรับสำรวจมหาสมุทรประมาณ 26 ล้านดอลลาร์ห่างกันเกือบ 1,000 เท่ารู้ไหมว่าเรามีแผนที่พื้นผิวดาวอังคารละเอียดกว่าแผนที่ก้นมหาสมุทรของเราเองดาวอังคารนะห่างไป 225 ล้านกิโลเมตรแต่ก้นทะเลของเราอยู่แค่ใต้เท้าบ้าไปแล้วจริงๆแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้ลองนึกภาพดูนะพวกเรายืนอยู่บนชายหาดมองขึ้นไปบนฟ้าเห็นดาวเต็มไปหมดแล้วก็มองลงไปในน้ำเห็นความมืดที่ค่อยๆกลืนทุกอย่างข้างบนอนันต์ข้างล่างก็อนันต์เหมือนกันแล้วพวกเราอยู่ตรงไหนกันตรงกลางระหว่างสองอนันต์ในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าอะไรคือสิ่งเหมือนกันระหว่างมหาสมุทรกับจักรวาลลองคิดดูนะตั้งแต่เด็กพวกเราถูกสอนอะไรมนุษย์จะไปดาวอังคารมนุษย์จะตั้งรกรากบนดวงจันทร์อนาคตของมนุษยชาติอยู่ในอวกาศแต่มีใครบอกพวกเราไหมว่า 91% ของสิ่งมีชีวิตในทะเลยังไม่ถูกค้นพบ 95% ของมหาสมุทรยังไม่เคยมีใครสำรวจเคยได้ยินไหมน้อยมากใช่ไหมมันมีเหตุผลทางจิตวิทยานะมนุษย์เรากลัวความมืดและมหาสมุทรลึกมืดกว่าอวกาศอีกรู้ไหมว่าที่ความลึก 1,000 เมตรแสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง 1,000 เมตรแค่กิโลเมตรเดียวแต่หลังจากนั้นคือความมืดสนิทตลอดไปลองนึกภาพดูตึกใบหยกสูงประมาณ 300 เมตรซ้อนกัน 3 ตึกแค่นั้นแสงก็หายไปแล้วแต่ Mariana Trench ลึก 11,000 เมตรเท่ากับตึกใบหยก 36 ตึกซ้อนกัน 36 ตึกในความมืดสนิทพวกเราจะกล้าลงไปไหมแต่อวกาศล่ะมันก็มืดเหมือนกันนี่ใช่แต่มันมืดแบบเห็นดาวมันมืดแบบมีแสงให้มองส่วนใต้ทะเลลึกมืดแบบไม่เห็นอะไรเลยมืดแบบมือตัวเองยังมองไม่เห็นและสิ่งที่น่ากลัวกว่าความมืดคือแรงดันที่ก้น Mariana Trench แรงดันประมาณ 1,000 เท่าของผิวน้ำลองนึกภาพช้าง 50 ตัวยืนบนตัวพวกเรานั่นคือแรงดันที่กดทับทุกตารางนิ้วของร่างกายรถยนต์ถูกกดลงไปแบนเหมือนกระดาษแต่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นั่นสบายๆบ้าไหมแต่เดี๋ยวก่อน Deep You Know เพิ่งพูดถึงมหาสมุทรมาตลอดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับจักรวาลตรงนี้แหละที่มันเริ่มบ้าเพราะยิ่ง Deep You Know ศึกษายิ่งเจอตัวเลขที่เหมือนกันเป๊ะเหมือนจักรวาลกับมหาสมุทรเป็นฝาแฝดกันมาดูกันตัวเลขแรก 95% มหาสมุทร 95% ยังไม่ได้สำรวจจักรวาล95% คือ Dark Matter และ Dark Energy ที่เราไม่รู้เลยว่าคืออะไร 95 ทั้งสองบังเอิญหรือมีอะไรซ่อนอยู่ตัวเลขที่ 2 ความมืดมหาสมุทรลึก
มืดสนิทไม่มีแสงอวกาศมืดสนิทว่างเปล่าทั้งสองที่มนุษย์มองไม่เห็นถ้าไม่มีเครื่องมือตัวเลขที่ 3 แรงดัน vs สุญญากาศใต้ทะเลลึกแรงดันบีบเราจนตายในอวกาศสุญญากาศดูดเราจนตายทั้งสองที่ไม่ต้อนรับมนุษย์ทั้งสองที่บอกว่าไม่ใช่ที่ของพวกแกตัวเลขที่ 4 สิ่งมีชีวิตประหลาดใต้ทะเลลึกมีปลาที่สร้างแสงได้เองมีหนวดมีตั้นฟันแหลมในอวกาศเราไม่รู้แต่ถ้ามีมันก็คงประหลาดไม่แพ้กันและนี่คือส่วนที่เจ๋งมากรู้ไหมว่า 80% ของสิ่งมีชีวิตในทะเลลึกสร้างแสงได้เองมันเรียกว่า bioluminescence พวกมันเรืองแสงในความมืดที่ไม่เคยเห็นแสงอาทิตย์ลองนึกภาพดูถ้าเราดำลงไปในทะเลลึกเราจะเห็นจุดไฟเล็กๆกระจายอยู่ทั่วถ้าเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนแต่อยู่ใต้น้ำปลาที่เรืองแสงเท่ากับดวงดาวใต้น้ำถ้าพวกปลาเหล่านั้นมองขึ้นมาพวกมันอาจคิดว่าเราคือสิ่งมีชีวิตจากอวกาศก็ได้ตัวเลขที่ 5 ความเงียบในอวกาศไม่มีเสียงเพราะไม่มีอากาศใต้ทะเลลึกเสียงเดินทางต่างไปแปลกไม่คุ้นหูทั้งสองที่เงียบในแบบที่เราไม่เคยสัมผัสตัวเลขที่ 6 วิธีการฟังเรามีเรดิโอเทเลสโคปฟังสัญญาณจากอวกาศเรามีไฮโดรโฟนฟังเสียงจากก้นทะเลเทคโนโลยีเดียวกันวิธีคิดเดียวกันฟังสิ่งที่มองไม่เห็นพวกเราเห็นไหมทุกอย่างมันคล้ายกันหมดเหมือนจักรวาลกับมหาสมุทรเป็นกระจกสะท้อนกันข้างบนเป็นยังไงข้างล่างก็เป็นแบบนั้น as above so below หลักการโบราณที่พูดกันมาหลายพันปีวันนี้วิทยาศาสตร์กำลังพิสูจน์ว่ามันอาจจะจริงและถ้าจักรวาลกับมหาสมุทรเป็นสิ่งเดียวกันล่ะไม่ใช่แค่คล้ายกันแต่เป็นสิ่งเดียวกันในแบบที่เรายังไม่เข้าใจฟังดูบ้าใช่ไหมแต่ลองคิดดูทั้งสองคือความไม่รู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ทั้งสองคือความมืดที่เราพยายามส่องไฟเข้าไปทั้งสองคือบ้านที่เราอาศัยอยู่แต่ไม่รู้จักและเราอยู่ตรงกลาง Did you know มีทฤษฎีหนึ่งอยากแชร์กับพวกเราทฤษฎีนี้ไม่มีในตำราเรียนแต่มันสมเหตุสมผลลองคิดตามนะมนุษย์เรามาจากไหนถ้าย้อนกลับไปไกลๆบรรพบุรุษเราเคยอยู่ในทะเลสิ่งมีชีวิตแรกบนโลกเกิดในน้ำเราวิวัฒนาการจากทะเลขึ้นมาบนบกธาตุในร่างกายเราล่ะมาจากไหน 97% ของธาตุในร่างกายพวกเราไฮโดรเจนออกซิเจนคาร์บอนไนโตรเจนทั้งหมดนี้เกิดจากดวงดาวที่ระเบิดตายไปหลายพันล้านปีก่อนคาร์ล ซาแกนพูดไว้ว่า we are made of star stuff เราทำมาจากเศษซากของดวงดาวงั้นพวกเราคืออะไรกันแน่เรามาจากทะเลเราทำมาจากดวงดาวเราคือจุดเชื่อมระหว่าง2อนันต์ข้างบนคือจักรวาลที่เราจะไปข้างล่างคือมหาสมุทรที่เรามาจากและเรายืนอยู่ตรงนี้บนผิวโลกบางๆโลกคือจุดบรรจบของ2อนันต์แต่เดี๋ยวก่อนมันลึกกว่านั้นอีกรู้ไหมว่าโครงสร้างของจักรวาลกับโครงสร้างของมหาสมุทรหน้าตาคล้ายกันมากในจักรวาลมีสิ่งที่เรียกว่า Cosmic Web ใยมหึมาที่เชื่อมกาแล็กซี่เข้าด้วยกันเหมือนใยแมงมุมขนาดยักษ์ในมหาสมุทรมีกระแสน้ำที่ไหลเวียนเชื่อมทุกมุมของโลกเข้าด้วยกันเหมือนระบบเลือดของโลกทั้งสองมีโครงสร้างที่ไหลและเชื่อมโยงและนี่คือส่วนที่บ้ามากที่สุดดวงจันทร์ควบคุมน้ำขึ้นน้ำลงของมหาสมุทรแรงโน้มถ่วงจากอวกาศกำหนดการเคลื่อนไหวของทะเลจักรวาลกับมหาสมุทรไม่ได้แยกจากกันมันเชื่อมกันทุกวินาทีและเราอยู่ตรงกลางของการเชื่อมนั้นคำถามที่ Did you know ถามตัวเองตลอดคือถ้าจักรวาลกว้าง 93,000 ล้านปีแสงถ้ามหาสมุทรลึกกว่า11กิโลเมตรแล้วเราคืออะไรเราเป็นแค่จุดเล็กๆบนจุดเล็กๆในความว่างเปล่าบางคนอาจรู้สึกหดหู่กับความคิดนี้เราไม่สำคัญเราเล็กเกินไปแต่ Did you know มองต่างออกไปลองคิดดูนะในจักรวาลที่กว้างขนาดนั้นในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุดมีจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่มีสิ่งมีชีวิตตั้งคำถามมีที่เดียวที่เรารู้จักที่มีคนถามว่าเราคืออะไรและที่นั่นคือโลกและคนที่ถามคือพวกเราลองนึกภาพปลาที่อยู่ก้นมหาสมุทรมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีข้างบนมันไม่รู้ว่ามีโลกที่มีแสงอาทิตย์มันไม่รู้ว่ามีดวงดาวแต่เรารู้ทั้งข้างบนและข้างล่างเราเห็นทั้งดวงดาวและก้นทะเลเราคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงกลางและมองเห็นทั้งสองทางนั่นไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะแต่ก็มีคำถามที่ตามมาว่าถ้าปลาไม่รู้ว่ามีข้างบนเราไม่รู้อะไรอีกบ้างถ้า 95% ของจักรวาลคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นถ้า 95% ของมหาสมุทรคือสิ่งที่เรายังไม่ไปแล้ว 95% ของความจริงที่เรายังไม่รู้ล่ะมีอีกเท่าไหร่บางทีเราอาจเหมือนปลาที่คิดว่าน้ำคือทุกสิ่งแต่ไม่รู้ว่ามีอากาศอยู่ข้างบน
บางทีเราอาจมองเห็นแค่ 5% ของความจริงและคิดว่านั่นคือทั้งหมดลองคิดดูนะ ถ้าวันหนึ่งเราค้นพบว่าจักรวาลทั้งหมดที่เราเห็นคือแค่หยดน้ำในมหาสมุทรที่ใหญ่กว่าบ้าไหมแต่ใครจะรู้กลับมาที่ตัวเลขเริ่มต้น12คนไปดวงจันทร์3คนลงก้นทะเลตัวเลขนี้บอกอะไรเกี่ยวกับพวกเราบางคนอาจบอกว่ามนุษย์ชอบมองขึ้นฟ้าบางคนอาจบอกว่าเรากลัวความมืดบางคนอาจบอกว่าเงินทุนไม่พอแต่ Deep You Know คิดว่ามันบอกว่าเรายังมีบ้านที่ไม่รู้จักอีกเยอะทั้งข้างบนและข้างล่างทั้งดวงดาวและก้นทะเลและเราโชคดีที่ได้อยู่ตรงกลางตรงจุดที่มองได้ทั้งสองทางคำถามคือเราจะเลือกมองทางไหนหรือเราจะมองทั้งสองทางพวกเราคิดยังไงนี่คือ EP แรกของช่องมหาสมุทรจักรวาลช่องที่ Deep You Know จะพาพวกเรา